คือน้ำตกของวิดกน้ำตกอะไรนะเปโตรอเดี๋ยวจะรีวิวแหละน้ำตกกวิดกเอาไหมเปโตรอซูโอเคเอาไหมตอนนี้นะคะก็ถึงแล้วนะคะน้ำตกเปโตรอซูไปดูพร้อมกัน3-2ไปเจอแต่นางแบบสีแดงเดี๋ยวดูน้ำตกเจอนางแบบสวยเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยดูน้ำตกเพราะว่าตอนนี้เหนื่อยมากไม่มีแรงเดิน